กว่าครับประมาณโล2คือเขาช่างจ้าไม่ได้จะสั่งน้ำยำเราเหรอเวลาย่างครับอีกคนไม่มาด้วยอีกคนมาแต่แล้วเพื่อนเขาอีกคนเราไปไหนเวลาไม่ได้ปรับอารมณ์เราได้แค่แบบนี้
เพชรคนเดียวค่ะ